วิธีออกกำลังกายให้ยิงปืนดีขึ้นนะครับสวัสดีครับแฟนๆทีม Tango นะครับเราจะมีซีรีส์ใหม่บนทีม Tango นั่นก็คือวิธีออกกำลังกายให้ยิงปืนดีขึ้นนะครับผมมีเทรนเนอร์ที่เก่งมากๆเลย1คนนะครับ นั่นก็คือคุณต่ายนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีค่ะต่ายแนะนำตัวหน่อยชื่อต่ายนะคะต่ายเป็นเทรนเนอร์ต่อในส่วนของweight lifting strength training มาประมาณ 2-3 ปีแล้วค่ะครับผมเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยต่ายนี่เคยประกวดมาก่อนด้วยใช่ไหมครับประกวดด้านไหนครับต่ายเคยประกวด Bikini Competition นะคะประมาณ2 ปีที่แล้วได้2 ปีที่แล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนทำไมยิมอันนี้อลังการขนาดนี้ครับ Fitway ลาดพร้าว101ส่วนใหญ่แล้วต่ายก็จะมาเทรนที่นี่ค่ะใหญ่มากนะที่จอดรถก็ดีเปิด24 ชั่วโมงอีกด้วยนะครับผมใช่เพราะฉะนั้นก็น้องมาออกกำลังกายได้ตลอดเวลาโอเคเหตุผลที่ผมชวนต่ายมาทำซีรีส์อันใหม่อันนี้นะครับเกี่ยวกับการออกกำลังกายให้ยิงปืนดีขึ้นเนี่ยเพราะว่าผมได้พาต่ายไปยิงปืนแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมครับแล้วผมเห็นว่าต่ายเขาสามารถที่จะบังคับกล้ามเนื้อตัวเองได้ดีมากครั้งแรกที่ต่ายยิงเนี่ยต่ายยิงปืนได้ดีมากอย่างเช่นนะผมเห็นต่ายเขายืนท่ายืนทุกอย่างนี่ดีมากท่ากริปปืนทุกอย่างดีมากฟอร์มดีก็หลังจากนั้นยิงไปปั๊บลูกอาจจะไม่เข้าเป้า 100% นะแต่ผมปรับนิดนึงให้จับปืนดีขึ้นให้บังคับตรงนี้ให้ยืนถ้ายืนผมบอกไปนิดเดียวปั๊บต่ายสามารถที่จะยิงได้ดีเลยเหตุผลที่สามารถทำได้แบบนี้ก็เพราะว่าต่ายนี่เขาสามารถควบคุมกล้ามเนื้อได้ดีผมก็อยากทำได้แบบนั้นเหมือนกันนะตกลงเราจะแบ่งซีรีส์อันนี้เป็นเหมือนกับ1 จุดนะครับผมอย่างผมเรียกภาษาอังกฤษว่า aspect 1 จุดของการยิงปืนอย่างเช่นตอนแรกเนี่ยจะเป็น grip ครั้งต่อไปก็อาจจะเป็นลำตัวหรือว่าที่เรียกว่าคอเพื่อที่จะบังคับคอให้ดีขึ้นแล้วก็อย่างเช่นมีการขยับซ้ายขยับขวาก็เขาเรียกว่า explosive energy นะเราอาจจะมีเป็นส่วนของการยิงปืนแล้วก็เราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับส่วนวันนี้เราจะมี 5 การออกกำลังกายเกี่ยวกับ grip ถูกไหมใช่ค่ะโอเคเยี่ยมเลยครับทุกคนถ้าเกิดตื่นเต้นกับคอนเทนต์แบบนี้นะครับอยากเจอคอนเทนต์แบบนี้อีกฝากกดไลค์กด subscribe นะครับทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างว่าอยากให้ต่ายมาสอนอะไรผมเกี่ยวกับการออกกำลังกายให้ยิงปืนดีขึ้นมีคำถามอะไรถามได้เลยป่ะมาเริ่มกันเลยไหมครับอยากให้กริปแข็งแรงขึ้น Let's go ก่อนที่เราจะเริ่มออกกำลังกายนะครับสำคัญมากคืออะไรครับวอร์มอัพทำไมวอร์มอัพถึงสำคัญเพราะว่ากล้ามเนื้อค่ะถ้ามันยังเย็นอยู่แล้วอยู่แบบจำไปออกกำลังกายเลยค่ะมันอาจจะทำให้บาดเจ็บได้ตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยเวลาเราก่อนออกกำลังกายเราทำอะไรใช่ป่ะเราจะโอเคยืดกล้ามเนื้อเราก็ต้อง stretching แบบนี้ใช่ไหมแค่นี้พอไหมคือจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็น stretch แบบนานๆอะไรเงี้ยแนะนำให้หลังจากออกกำลังกายเสร็จทำไมถึงหลังหลายคนเข้าใจผิดตรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าอยู่แบบไป stretch มันมากๆค่ะแต่ว่าเหมือนไปลดแรงในการที่จะออกกำลังมันเหนื่อยแล้วอ่ะยังไม่ได้เริ่มท่าที่1เลยนะครับทำไมมันเหนื่อยอ่ะเนี่ยเวลาออกกำลังกายอย่างหนึ่งก็คือคนส่วนใหญ่จะเหมือนประมาณว่าเวลาเขาเหนื่อยเขาจะกลั้นลมหายใจอยู่ต้องพยายามหายใจตลอดเวลาต้องหายใจตลอดเพราะว่าอยู่ต้องการออกซิเจนเข้าไปพร้อมแล้วก็เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยโอเคไปตอนนี้ร่างกายวอร์มแล้วนะครับผมอย่างที่บอกวันนี้เราจะออกกำลังกายกริปนะกริปสำคัญยังไงกับการยิงปืนหลังที่ต่ายได้ลองยิงก็คือครั้งแรกที่ต่ายได้ไปยิงปืนหลังจากที่แบบไม่เคยยิงมาก่อนใช่ไหมคะสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้เลยก็คือกริปอะค่ะเวลาจับในการยิงปืนนะอิเมจินถ้าสมมติว่ากริปต่ายไม่แข็งแรงอะค่ะมันต้องเหวี่ยงมากเลยถูกปะถูกต้องรีคอยล์ของปืนใช่ไหมครับหลายคนจะลืมนะครับผมว่าเวลาเรากริปปืนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากมันจะมีแบบ4อย่างหลักๆนะครับอันนี้ก็คือแบบ trigger control นะครับผมวิธีเหนี่ยวไกการหายใจการยืนเล็งศูนย์อะไรพวกนี้แล้วก็การกริปปืนเป็น4อย่างที่สำคัญมากเลยถูกไหมครับแต่สำหรับแดนสิ่งที่สำคัญมากแล้วหลายคนพลาดนี่คือการกริปปืนถ้าเกิดเราจับปืนไม่ดีนะครับผมสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเวลาเราจับปืนพร้อมยิงใช่ไหมแล้วเรายิงไปปั๊บเนี่ยเหมือนกับปืนมันจะถีบเยอะหรือว่ามันจะหลุดจากมือเราบางทีเราอาจจะต้องมาจับใหม่หรือว่าเราจะต้องอะไรแล้วมันเสียเวลาก่อนเราจะยิงลูกที่2ได้ถ้าเกิดกริปเราแน่นมากโดยเฉพาะมือที่เป็นเขาเรียกว่า support hand หรือมือที่2ของเรานะครับผมอย่างเช่นผมถนัดซ้ายมือเนี้ยจะต้องกริปให้แรงมาก
เพื่อที่ได้บังคับรีคอยล์ปืนได้แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผมหลายคนเนี่ยมีการกระตุกไกหรือว่าตกใจของเสียงลั่นปืนแล้วก็เหมือนจะอย่างเงี้ยจะทำอย่างเงี้ยซึ่งผมก็มีต่ายก็ได้เจอแล้วใช่ไหมครับ ว่าเราจะผลักปืนลงนิดนึงถ้าเกิดกริปเราแน่นมากๆเลยเนี่ยไม่ว่าเราจะกระตุกขนาดไหนเนี่ยมันจะไปไม่เยอะมันอาจจะไปแต่ไปนิดเดียวนะครับนั่นคือความสำคัญของกริปตกลงวันนี้เราก็จะออกกำลังกาย5อย่างเกี่ยวกับกริปใช่ไหมครับผมโอเค ท่าแรกนะคะที่เราจะฝึกกริปกันก็คือเดทแฮงนะคะ โอเค วิธีการคือจริงๆแล้วเดทแฮงมันจะมีพาสซีฟกับแอคทีฟอันนี้จะเป็นพาสซีฟก่อนนะคะจะสังเกตเห็นว่าอันนี้ค่ะแต่จะปล่อยไหล ทิ้งตัวเลย เหมือนทิ้งตัวเลยใช่แต่ก็คือกริปแต่ยังเกาะแน่นอยู่อันนี้คือพาสซีฟก็คือตอนแรกก็คือยูจะทำพาสซีฟก่อนหลังจากนั้นถ้ามีความรู้สึกว่าแบบเริ่มไม่ไหวแล้วอะค่ะยูก็จะแอคทีฟขึ้นมานิดนึงแอคทีฟนั่นคือการกดไหล่แล้วก็ดึงตัวเองขึ้นโทษนะครับอันนี้คือใช้กล้ามเนื้อข้างหลังใช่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 อันนี้ก็คือเหมือนกับบีบสะบักย่าแล้วก็กดไหล่ลงมานิดนึงอันนี้คือแอคทีฟเดี๋ยวทำให้ดูทีนะพาสซีฟอันนี้คือแบบแฮงเลยคือแบบพาสซีฟใช่หลังจากนั้นเฮ้ยแบบไม่ไหวแล้วมือจะหลุดแล้วอะไรประมาณนี้คือเหมือนแบบยกตัวเองขึ้นมานิดนึงถ้าเพิ่งจะเริ่มฝึกกริปใช่ป่ะคะอาจจะสักประมาณ30-60 วิประมาณ 3-4 เซตอย่างสมมติครั้งแรกยูลองทำมันอาจจะไม่ถึง30 วิหรอกก็คือ record time เอาไว้พักแป๊บหนึ่งพักประมาณ60 วิก็ได้แล้วลองดูอีกรอบหนึ่งเสร็จ โอเคได้ครับโอเคอันนี้ก็คือโอ้ยมันจะหลุดแล้วอันนี้คือพาสซีฟก็ใช่ปะทีนี้ยูลองปล่อยตายเลยใช่นะคะก็คือฝึกกริปนั่นเองทีนี้มีเปลี่ยนเป็นแอคทีฟขึ้นมานิดนึงเอาขาชิดกันก็ได้ค่ะง่ายๆใช่เหมือนแบบกดไหล่ลงมาแล้วใช้ช่วงแหลกโฮเอาไว้นิดนึงใช่ว่าจริงๆแล้วมันจะเวิร์กช่วงหลังแล้วก็เป็นไงบ้างเจ็บมือไม่เพราะตอนนี้มันบีบเนื้อตรงนี้วิธีการที่ทำแบบไม่ให้เจ็บใช่ไหมคะปกติอย่างสมมติเวลาคนโฮอะค่ะถ้าอยู่วางจับอย่างนี้มันจะดึงหนังไปบีบใช่ไหมทีนี้วิธีการก็คือถ้าเกิดเราจับแบบนี้นะครับผมมันก็จะบีบหนังแบบที่ผมเกิดขึ้นนะครับผมช่วงนี้นะครับอันนี้เป็นทริคนะเคล็ดลับหลังจากนั้นวิธีการก็คือพยายามวางให้มันอยู่ตรงช่วงนี้ค่ะให้มันแล้วยูก็โฮพยายามที่ไม่ให้มันมีแกปถ้ายูมีแกปมันจะดึงคืออย่าให้มีช่องว่างเด็ดขาดเลยใช่วางช่วงประมาณตรงนี้ค่ะแล้วก็โฮเอาไว้โอเคเหนื่อยใช่อย่างที่บอกคืออันนี้มันกริปแล้วมันก็จะเวิร์กไปที่แบบโฟอาร์มอะไรอย่างนี้ไปด้วยเนี่ยค่ะตอนแรกที่แต่เริ่มฝึกกริปแรกๆก็จะเขาเรียกว่ายังไงนะโฮได้ไม่นานแต่พอแบบทำไปเรื่อยๆค่ะพอกริปมันเริ่มแข็งแรงมันก็จะเกาะได้นานท่าแรกก็จบลงไปแล้วนะครับผม5เซตนะครับผมเซตละประมาณ 30-60 วิเป็นเดดแฮงนะครับผมท่าที่2คืออะไรครับท่าที่2ก็คือเดี๋ยวจะให้ฝึกลองทำพูลอัพกับชินอัพยังฝึกกริปอยู่แล้วก็ในขณะเดียวกันจะได้ฝึกกล้ามเนื้อหลังด้วยโอเคพูลอัพกับชินอัพแตกต่างกันยังไงถ้าเกิดชินอัพคือถ้าคนที่ยังไม่เคยทำพูลอัพแนะนำให้ทำชินอัพก่อนเพราะว่ามันจะง่ายกว่าวิธีการก็คือหันฝ่ามือเข้ามาหาตัวเองอันนี้คือชินอัพแล้วก็ยกตัวเองขึ้นชินอัพจะได้กล้ามเนื้อตรงไหนบ้างครับได้กล้ามเนื้อหลังแล้วก็มันจะได้ช่วงไบเซปในขณะที่พูลอัพเราจะหันฝ่ามือออกซึ่งมันจะค่อนข้างที่จะท้าทายมากกว่าชินอัพโอเคเพราะฉะนั้นแนะนำให้ลองชินอัพก่อนถ้ายังไม่เคยทำอย่างตอนแรกที่ไต่เริ่มฝึกชินอัพมันไม่สามารถพูตัวเองขึ้นไปได้หรอกเพราะว่ามันน้ำหนักตัวจะแนะนำให้ใช้แบนอันนี้ค่ะมันจะช่วยได้มากเลยนิดนึงแบนนะคะมันจะมีหลายไซส์นะคะอันนี้สำหรับเริ่มต้นยิ่งหนามันก็จะยิ่งง่ายยิ่งบางมันก็จะยิ่งยากเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราเอาเป็นสีม่วงกลางๆก็ได้เนาะนี่แต่จะเริ่มจากชินอัพก่อนชินอัพก็คือหันฝ่ามือเข้าหาตัวเองนะคะทีนี้ความกว้างเอาประมาณเท่าหัวไหล่ก็ได้ความกว้างของหัวไหล่นะคะทีนี้ลงมาเอาขาเนี้ยค่ะเกี่ยวอันนี้เอาไว้ก็ได้หลังจากนั้นก็คือก่อนที่เราจะดึงตัวขึ้นมาค่ะบางคนเขาจะเหมือนแบบใช้ไหล่อย่างเงี้ยเห็นปะซึ่งมันจะไม่ได้ออกช่วงหลังมันคือการใช้ไหล่ดันแล้วมันจะยิ่งทำให้ไหล่แบบว่างุ้มวิธีการก็คือเมื่อกี้ที่เราฝึกจากเดทแฮงนั่นก็คือให้ยูกดไหล่ลงมาก่อนถูกปะคะกดไหล่พอยูกดไหล่ลงมาเสร็จใช้ช่วงแหลดค่ะหลังในการดึงแล้วก็
ค่อยๆปล่อยลงมา โอเค ยังไงก็6ทีก็ได้ค่ะ โอเค ลองดู 6 ทีนะครับ ลองดู ยาก ใช่แล้วก็ ยากนะครับ นิดนึงเมื่อกี้ที่แดนทำโอเค ครับ แล้ว แต่ว่าอยากจะให้ลงมาให้สุด ให้สุดกว่านี้อีกเหรอครับ ใช่ก็คือเหมือนพอยูขึ้นไปเสร็จแล้วใช่ไหมคะคือเหมือนแบบยูลงมาไม่สุดอ่ะ อ่า พอถ้ายูลงมาไม่สุดอ่ะมันเหมือนแบบว่ามันไม่ได้รีเซ็ตอยากให้ลงมาแล้วรีเซ็ต โอเค แล้วดึงคือแบบ full range of motion โอเค ก็คือปล่อยสุด ดึงสุด ปล่อยสุด ดึงสุดนะ โอเค เห็นไหมว่ามันยากกว่าย าก เพ ขึ้น ราะฉะนั้นบางคนอยู่เห็นทำแบบปุ๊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 บแต่คือแบบแต่ถ้ายูมาทำอย่างเงี้ยคือแบบ3-4 ที full range of motion แต่ถือว่าแบบโอเคแล้วอะเก่งแล้ว โอเค เหนื่อยแล้วครับ ทีนี้พอเริ่มชินอัพได้ละลองเป็นพูลอัพดูพูลอัพมันจะท้าทายมากกว่าชินอัพนิดนึงวิธีการก็คือเหมือนกันเลยพาสซีฟก่อนทีนี้ก่อนที่จะดึงตัวเองขึ้นมาก็คือต้องแอคทีฟเนาะหลังจากนั้นพยายามให้ค้างขึ้นไปอยู่เหนือบาร์นะคะเดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็คือแอคทีฟแล้วก็ค่อยๆ you wanna try โอเค ได้แค่2 ที่ เป็นไง ยากครับ ยากกว่าเยอะเลย ยากกว่า นะ ชินอัพ โอเค ใช่ไหม ก็คือกล้ามเนื้ออันนี้นี่คือใช้กล้ามเนื้อไหนไปบ้างครับ ท่านี้ ท่าชินอัพพุลอัพ อันดับแรกเลยก็คือกริป กริปสำคัญนะครับ ที่เราอยากออกกำลังกาย ใช่ เราจะได้จับปืนได้ดีขึ้นนะครับ โอเค แล้วมีอะไร แล้ว อีก ก็โฟอาร์ม โฟอาร์ม นะคะแล้วก็ ซึ่งโฟอาร์มก็จะช่วยกริปด้วยใช่ไหมครับ ใช่ ผม ใช่มันจะเกี่ยวเนื่องกันอะสัมพันธ์กันไปหมด โอเค 2 อย่างนี้นะครับเน้นมีหลังอะไรด้วยไหม แล้วก็สำหรับท่าเมื่อกี้ใช่ไหมคะชินอัพกับพุลอัพมีหลังเข้ามาช่วยด้วยเนาะ โอเค อย่าลืมกดไหล่ออกมาเนาะก่อนที่จะดึง โอเค กัน อันนี้ก็ท่าที่ 2 ของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูท่าที่ 3 กัน โอเค ท่าที่ 3 ของเรานะครับ คือท่าอะไรครับต่าย farmer walk อันนี้เป็น โอเค ท่าโปรด Farmer's Walk นี่คือใช้กล้ามเนื้ออะไรบ้างครับ จะมีกริปใช่ไหมคะ ครับ โฟอาร์มช่วงที่เราบอกว่าถือมันเอาไว้ ครับ แล้วก็จะมีเวิร์กช่วงบอกว่าช่วงหลังด้วย เพราะว่าเวลานี้มันก็จะเวิร์กไปหมดเลยและที่สำคัญเราต้องเกรงหน้าท้อง โอเค เวลาเดิน เพราะฉะนั้นแต่ชอบท่านี้มันจริงๆแล้วมันคือโคบอดี้เลย อ๋อโอเค ได้ทั้งร่างกายเลยนะครับ ใช่ แต่อยู่แล้ว ใช่ เน้นสิ่งที่เราอยากออกกำลังกายวันนี้ก็คือก ริปสิ่งสำคัญก็คืออย่างงอหลังแค่นั้นเองพอถ้ายูงอหลังแล้วยกขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวมันจะไปลงหลังล่าง ครับ หลังตรงเกรงหน้าท้องวิธีการก็คือจับอันนี้ยกขึ้นมา อ่าฮะ กดไหล่เกรงหน้าท้องเอาไว้ แล้วยูก็หายใจ ค่อยๆเดิน เดินไปมาให้ได้จนถึง 45-60 วิใช่ไหมครับผมทำทั้งหมด ใช่ กี่เซตครับ สักประมาณ 3 เซตก็ได้ 3 เซตก็ แต่ ได้ ภาย นะครับ ภายในระหว่าง 45-60 วิอะค่ะ ถ้ามีความรู้สึกว่าแบบมันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก่อนที่จะเดินกลับอะค่ะ ก็คือให้วางรีกริปแล้วทำใหม่ก็ได้ เราเดินไปเรื่อย ใช่ ๆถ้าเกิดยิมเรามีเท่านี้หรือว่าเราทำที่บ้านเรามีแค่นี้ เราก็กลับตัวแล้วก็กลับไป ใช่ นะ แล้วก็วิธีการที่สำคัญเลยก็คือเชิดหน้าอกขึ้นนะคะ กดไหล่ลงมาขึ้น โอ นิ เค ดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็คือมองตรง keep your chest up แล้วเกร็งหน้าท้องเอาไว้ ได้ หายใจค่อยๆเดิน โอเค สังเกตได้ว่าอันนี้คือจะเวิร์กหมดเลยช่วง grip forearm ช่วงหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็หน้าท้อง โอเค โอเค ถ้าไม่ไหววาง แล้วรีกริปใหม่ได้ใช่ สำหรับคนที่เล่นไม่บ่อยแบบแดนนะครับอาจจะมีการเจ็บมือเรื่องปกติ ค่ะ ถ้าเกิดเล่นไปเรื่อยๆแล้วมือเราจะด้าน แล้วข้อดีของมือด้านเนี่ยคือเวลาเรายิงปืนมันช่วยได้นะ ค่ะ การรีคอร์ของปืนมันจะถูกับมือเรา ค่ะ ซึ่งสังเกตดูได้ว่าบางคนเนี่ยไปยิงปืนนี่เยอะแล้วมือลอกเลย ถือว่าเป็นการดีที่เราออกกำลังกายแบบนี้ นอกจากที่เราจะได้กริปดีแล้ว มือเราจะด้านด้วยนะครับผม มือด้านดี ผมแนะนำนะว่าสำหรับคนที่อยากยิงปืนดีขึ้น เวลาไปออกกำลังกาย อย่าใช้ถุงมือใช้มือเปล่า ค่ะ มือเราจะได้ด้าน จะได้จับปืนได้ดีขึ้น จะได้เวลาปืนสีกับมือเราจะได้ไม่เจ็บด้วย คือ นะค จ รับ ริงๆแล้วตอนที่ใส่เริ่มออกกำลังกายอ่ะก็ใส่ถุงมือเหมือนกัน แต่พอตอนนี้มีความรู้สึกว่าพอไม่ใส่ถุงมือแล้วอ่ะมันช่วยทำให้กริปดีขึ้น เพราะ ถูก ยิ่ ต้ ง อง สามารถสัมผัสกับดัมเบลได้มากขึ้น ครับโอเค
ใช่ทั้งยกขึ้นแล้วก็ลงก็คือต้องเซฟบอดี้เซฟตัวเองค่อยๆวางลงแล้วก็ สำคัญมากสำหรับคนที่อายุใกล้ๆแดนนะครับต้องระวังตรงนี้มากๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดใช้หลังปั๊บเนี่ยมีสิทธิ์เดี่ยงเลยนะครับการออกกำลังกาย3อย่าง forearm forearm รู้สึกเลยแล้วก็ตรงนี้กล้ามเนื้อในกริปเราคืออยู่ตรงไหนบ้างครับกล้ามเนื้อในกริปใช่ปะคะคือจริงๆแล้วอ่ะมันคือช่วงเหมือนไงหมดเลยอ่ะเห็นปะเนี่ยค่ะอันนี้คือแบบคือทุกอย่างนี้มันเป็นกล้ามเนื้อหมดเลยที่เราสามารถออกกำลังกายได้นะครับซึ่งปกติคนเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย เหมือนอยู่แบบอารมณ์แบบกำมือถ้าสมมติคนที่เขาแบบไม่ค่อยแข็งแรงอะค่ะเขาแทบจะกำมือได้ไม่แน่นเพราะฉะนั้นยิ่งอยู่สามารถกำมือได้แน่นขนาดไหนอะค่ะนั่นแสดงว่าอยู่แบบกริปแข็งแรงแต่อย่าลืมเวลาเรากำมือปั๊บตรงนี้มันก็จะไปด้วยนะครับลองสังเกตดูเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีอีกท่าหนึ่งที่ทีเนี้ยจะเวิร์กช่วงตรงนี้กับตรงเนี้ยโอเคอันนี้ก็จะเป็นท่าที่ 3 ของเราแล้วนะครับเดี๋ยวลองมาดูท่าที่ 4 กันเลยโอเคมาถึงท่าที่ 4 แล้วก็ท่าที่ 5 ของเรานะครับรวมเป็นอันเดียวกันเลยเพราะว่าจะใกล้เคียงกันมากนะครับผมอันนี้ก็คือท่าอะไรครับ wrist curl กับ extension curl กับ extension เรากำลังจะฝึกให้ช่วง forearm กับข้อมือแข็งแรงเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆทำถ้าทำแรงมากเดี๋ยวยูบัตอย่าเหวี่ยงพูดง่ายอย่าเหวี่ยงค่อยๆบังคับนะครับโอเคบางคนที่จะสังเกตว่าแบบข้อมือเวลาเล่นออกกำลังกายแล้วแบบเจ็บอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ก็จะช่วยได้ด้วยนะครับช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงได้สำคัญมากสำหรับการยิงปืนเพราะว่าเวลาเรายิงปืนนะครับผมมือ support hand เราอ่ะต้องล็อกเข้าไปล็อกนะครับทุกคนคงรู้ดีเวลาเรากริปปืนแม้ว่าเราจะยิงปืนยาวหรือว่าปืนสั้นนะครับผมกริปเราเนี่ยเราจะต้องล็อกอย่างนี้นะครับตรงเนี้ยถ้าเกิดใครตรงนี้ไม่แข็งแรงนะครับผมก็จะมีปัญหานิดนึงจะบังคับรีคอยล์ของปืนไม่ดีเพราะอย่าลืมว่าเวลาเรายิงปืนสั้นและปืนยาวนะครับผมกริปเราจะใกล้เคียงกันนะครับโดยเฉพาะ support hand นะครับผมหรือว่ามือที่ไม่ใช่มือหลักของเราของผมก็คือมือขวาเนี่ยท่าก็จะเป็นอย่างนี้ไม่ว่าผมจะยิงปืนยาวหรือว่าผมยิงปืนสั้นนะครับผมมือ support hand ผมจะเหมือนกันเลยนะครับซึ่งตรงนี้จะสำคัญมากนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวจะเริ่มจาก wrist curl ก่อนนะคะวิธีการก็คือให้วาง forearm นะคะประมาณตรงนี้ให้ข้อศอกอะค่ะพยายามกดลงมาอย่าให้ข้อศอกมันลอยขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นประมาณนี้ถือเอาไว้แล้วก็ปล่อยตกลงมาใช้ข้อมือในการ curl ขึ้นเราจะรู้สึกได้ว่าช่วง forearm ทำงานด้วยอันนี้จะเป็น movement ที่ช้ามากไม่เหวี่ยงในอย่างที่แดนบอกนะคะแล้วจะสังเกตเห็นว่าข้อศอกกายอะค่ะมันจะไม่เป็นแบบนี้ไม่เอาแบบนี้เนาะกดข้อศอกลงมาใช่สังเกตดูอย่าให้ข้อศอกมันขึ้นมานะคะเขาลองดูแบบ advanced นะครับอันนี้คือ advanced นะคะก็คือปล่อยลงมาให้ถึงประมาณนี้เลยหลังจากนั้นชุบขึ้นมาแต่ผมชอบท่า advance มากกว่าเหมือนกับมันได้ยืดด้วยถ้าคนที่เริ่มทำก็อยู่ประมาณนี้ก่อนได้ใช่ค่ะอันนี้เบาๆยังรู้สึกเลยนะครับยังรู้สึกถึงความร้อนเลยนี่ก็จะเป็นท่าสุดท้ายของเราแล้วนะครับท่าที่ 5อันนี้จะเหมือนท่าที่ 4แต่ว่าสลับกันนะครับเอาข้อมือลง wrist extension นะครับโอเควิธีการก็คือเหมือนกันเลยการวาง forearm นะคะประมาณนี้แล้วก็ดึงท่านี้ใครที่แบบว่าช่วง forearm ตึงๆอะค่ะมันจะแบบรู้สึกได้เลยอะผมสังเกตดูเวลาไต่ขึ้นมามันจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมครับถูกไหมใช่แปลว่าอย่าฝืนขึ้นมาอย่างนี้ก็คือรู้สึกธรรมชาติกว่าให้ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับแค่นี้ก็รู้สึกแล้วใช่เข้าใจกี่เซตกี่ครั้งครับเหมือนกันเลย 10-12 ครั้ง3 เซตพอสค้างไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยๆลงปล่อยอันนี้จะเป็นกล้ามเนื้ออันไหนบ้างครับอันนี้ก็คือเนี่ยค่ะจะเวิร์กโหแข็งปังเลยโฟอาร์มท่านี้เอาไว้ทำเป็นเหมือนประมาณว่าเป็นท่าสุดท้ายก็ได้เพราะว่าไม่ต้องยกหนักมากอะค่ะเหมือนแบบรีแลกซ์นิดนึงลองดูท่านี้ใครที่เหมือนประมาณว่าข้อมือไม่แข็งแรงอะคือแบบเวลาออกกำลังแล้วคือแบบเจ็บอะไรประมาณนี้อันนี้จะช่วยทำให้แข็งแรงขึ้นต่างกับริสโคไหมต่างเพราะว่ารู้สึกว่ามันได้ออกกำลังกายตรงนี้มากขึ้นเมื่อกี้คือ wrist curl คือด้านล่างมือใช่ไหมครับด้านล่าง forearm นะครับด้านล่างแขนอันนี้จะเป็นด้านบนแขนซะมากกว่าต่ายครับตอนนี้เรามา stretching วันนี้เราเล่นกริปไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผม stretching ตอนท้ายสำคัญยังไงบ้างครับคือทำให้ heart rate ลงมานิดนึงใช่แล้วก็ให้กล้ามเนื้อบอกว่าได้ผ่อนคลาย
โอเควันนี้เราก็เล่นกริปกันครบแล้วเลยนะครับบอกได้เลยว่าตอนนี้มือผมล้ามากเลยครับแล้วรู้สึกเลยว่าถ้าเกิดผมทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเนี่ยผมว่ามั่นใจเลยว่าผมจะกริปปืนได้ดีขึ้นเพราะว่าลองสังเกตดูเวลาผมยิงปืนบางทีเนี่ยเหมือนกับผมจะยิงปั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 ง10 นัดแล้วเหมือนกับผมต้องเหมือนกับเขาเรียกว่ารีกริปหรือเหมือนกับต้องมาจับปืนใหม่อีกรอบนึงงั้นหวังว่าสมมติว่าผมได้ออกกำลังกายแบบนี้แล้วก็เราก็จะได้ปรับกริปมากขึ้นนะครับผมตอนต่อไปจะเป็นออกกำลังกายช่วงไหนครับ แกนกลางตัว ครับ โคร์แกนกลาง โคร์ของเรานะครับผมโอเคไงถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าอยากให้ผมกับต่ายมาออกกำลังกายช่วงไหนของร่างกายบ้างนะครับผมแล้วถ้าเกิดใครสนใจอยากให้ต่ายเป็นเทรนเนอร์ติดต่อได้ที่ไหนอีกทีนะครับ ซารีฟิตเนสนะคะเยี่ยมเลยนะครับผมโอเคทุกคนขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าแล้วก็ต้องขอบคุณ Fitway ที่ให้ใช้จิมอันนี้นะครับ Google เข้าไปได้เลยนะครับ Fitway โอเคเจอกันคราวหน้านะครับ so smooth is punani peace